หากท่านสามารถสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองได้ไม่ว่าท่านต้องการสำเร็จในเรื่องอะไรมันจะกลายเป็นจริงและเรามีเครื่องมือให้ท่านสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาครับ Life Mastery Planner นี่คือ Planner ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต Life Mastery Planner จะช่วยท่านมีระบบในการวางแผนและติดตามการใช้เวลาและยกระดับวินัยของท่าน Planner ตัวนี้ครับจะทำให้รู้พัฒนาการของตัวเองและถ้าหากเรารู้ข้อมูลและแนวทางการยกระดับชีวิตเราจะไม่ก้าวหน้าได้อย่างไรจริงไหมครับ Life Mastery Planner ครับจะมีอยู่หลักๆ7ด้านด้านแรกคือ productivity เราได้เอา Eisenhower Matrix มาทำให้ท่านรู้ว่าจะบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญอย่างไรการตั้งเป้าหมายเรามี Vision Board Wheel of Life และก็ 30 Days Challenge ครับเราก็ยังมี Bucket List รายการสิ่งที่ต้องทำมีด้านของ Wellness Fitness Lifestyle และ Custom Section ครับสามารถจดบันทึกหรือปรับแต่งเองได้ทั้งหมดนี้อยู่ใน Life Mastery Planner ครับ600 กว่าหน้า20ฟีเจอร์มีไฮเปอร์ลิงก์ทุกจุดทุกหน้าท่านสามารถคลิกเพื่อลิงก์ไปหน้าต่างๆได้เลยราคาขายแค่899ครับท่านไม่ได้ซื้อไปแค่ Planner ครับท่านซื้อวินัยชีวิตให้กับตัวเองและถ้าท่านมีวินัยชีวิตท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรทุกท่านสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับหรือจะกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระคนประสบความสำเร็จที่สุดในโลกพวกเขาทำอะไรก่อนมื้อเช้าครับผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญและเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ What the most successful people do before breakfast เรามาตั้งคำถามกันก่อนครับหากต้องการประสบความสำเร็จเราควรทำอะไรหลังจากตื่นนอนผมเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามช่อง The Library นะครับหลายท่านเริ่มมีนิสัยกิจวัตรของการตื่นเช้าแล้วเริ่มต้นพัฒนาตัวเองตั้งแต่ช่วงเวลานั้นเลยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมความสำเร็จหากท่านทำให้ตอนเช้าของตัวเองเป็นช่วงเวลาที่สำเร็จได้วันนั้นก็เป็นของท่านและถ้าเราสามารถทำให้ทุกวันของเราเป็นวันสำเร็จได้เหตุผลอะไรที่ชีวิตเราจะไม่ประสบความสำเร็จจริงหรือไม่จริงครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจจากกิจวัตรยามเช้าจากพวกเราไปไม่มากก็น้อยนะครับและเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นเราจะเริ่มกันทีละเฟสแรก The Secret of Morning Routine ครับทำไมกิจวัตรยามเช้ามันถึงสำคัญมากเลยคุณผู้ฟังลองนึกถึง CEO ผู้บริหารผู้นำที่ต้องดูแลคนหลักร้อยหลักพันต้องรับผิดชอบความคาดหวังนับไม่ถ้วนแต่หากเราไปดูกิจวัตรของพวกเขาส่วนใหญ่นะครับพวกเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมในช่วงเช้าของตัวเองพิธีกรรมเหล่านั้นอาจจะอยู่ในรูปแบบของการออกกำลังกายการอ่านหนังสือการทำสมาธิบางท่านก็มีโยคะหรือบางท่านก็อาจจะเป็นการจดบันทึกทุกคนจะมีพิธีกรรมบางอย่างของตัวเองในช่วงหลังตื่นนอนครับและพิธีกรรมเหล่านั้นจะเกี่ยวโยงกับการพัฒนาตัวเองหรืออย่างน้อยก็จะเป็นการทบทวนตัวเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคำถามก็คือคุณผู้ฟังมีพิธีกรรมของตัวเองแล้วหรือยังครับเมื่อเช้านี้และก่อนที่เราจะเริ่มกันผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์ดูหน่อยครับว่าท่านมีพิธีกรรมในยามเช้าเป็นแบบไหนเพื่อที่ว่าเพื่อนๆในคอมมูนิตี้นี้จะได้รับแรงบันดาลใจไปจากท่านนะครับเรามาเริ่มข้อแรกครับหากคุณไม่มีกิจวัตรยามเช้าที่ดีสิ่งที่คุณจะเจอก็คือความโกลาหลในตอนเช้ายังจำช่วงเวลาที่เราต้องตื่นเช้าไปทำงานแต่รู้ตัวอีกทีวันนั้นเราตื่นสายแทนที่เราจะได้ใช้เวลาไปกับความสงบเราเริ่มต้นด้วยความยุ่งเหยิงความเร่งรีบตั้งแต่ตื่นนอนเรารีบไปอาบน้ำไปแปรงฟันไปแต่งตัวข้าวเช้าบางวันก็ได้กินบางวันก็กินไม่ทันแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องไปเจอรถติดในสภาพการจราจรในเมืองแห่งหนึ่งสมมติชื่อว่ากรุงเทพแล้วกันนะครับและกว่าจะถึงที่ทำงานก่อนที่คุณจะได้เริ่มงานที่สำคัญคุณก็พบกับความยุ่งเหยิงพอคุณรู้สึกยุ่งเหยิงสิ่งแรกที่คุณทำในงานก็คือการเช็คข้อความในโทรศัพท์นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหากตอนเช้าคุณเริ่มต้นมาด้วยความยุ่งเหยิงมันจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นกว่าเดิมมากๆครับในการทำในสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาที่คุณต้องทำจริงๆดังนั้น
ความโกลาหลในตอนเช้านี่แหละครับคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เจอและจริงๆแล้วนะครับส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ repeat ซ้ำนะครับความโกลาหลและความยุ่งเหยิงในตอนเช้าส่วนใหญ่คือสิ่งที่เราควบคุมได้นั่นคือความจริงครับนั่นหมายความว่าอะไรหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงและความโกลาหลในตอนเช้าความรับผิดชอบนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เลยเกี่ยวข้องกับตัวเราเองครับดังนั้นคำแนะนำของผู้เขียนท่านนี้ครับคุณลอร่าเขาแนะนำเอาไว้ว่าถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณจะได้ทำจริงๆในการที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังลองคิดเร็วๆหน่อยครับว่ากิจวัตรอะไรที่เป็นการพัฒนาตัวเองสำหรับคุณผมเชื่อว่ามันจะมีไม่กี่อย่างจริงๆครับออกกำลังกายอ่านหนังสือทำสมาธิโยคะจดบันทึกถ้าเป็นกิจวัตรในการพัฒนาตัวเองขอให้ไม่เกี่ยวข้องกับงานนะครับเอากิจวัตรนั้นแหละครับมาทำหลังตื่นนอนเพราะถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะไม่ได้ทำอีกเลยในวันนั้นครับอันนี้จะเป็นคำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้นะครับหลายท่านตื่นมาทำงานเลยซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับบางท่านหลงไหลมีแพชชั่นกับงานมากแต่ลองสังเกตดูดีๆครับคนที่ตื่นมาปุ๊บแล้วทำงานเลยเขาก็จะทำงานลากยาวไปจนถึงเที่ยงไปจนถึงบ่ายรู้ตัวอีกทีทั้งวันนั้นอัตราส่วนการใช้เวลาเกี่ยวข้องกับงานแทบทั้งหมดแต่ความจริงก็คือชีวิตเราไม่ได้มีแค่งานถูกต้องไหมครับเมื่อเราทุ่มเทไปที่งานแบบ 100% เลยลูกตุ้มชีวิตของเรากำลังอยู่ในจุดที่ไม่สมดุลนั่นเองและเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการกลับมาอยู่ในจุดสมดุลเราจะต้องใช้กรรมก่อนครับเราอาจจะทำงานหนักจนเสียสุขภาพยอมแลกเวลานอนยอมแลกความสัมพันธ์ยอมแลกการกินอาหารที่ดีผมเชื่อครับคนที่เริ่มต้นทำงานแบบตื่นเช้ามาทำไปจนถึงเย็นส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องอาหารการกินนี่คือความจริงครับรองลงมาก็คือปัญหาเรื่องการนอนย้ำอีกรอบครับถ้ามีกิจวัตรในการพัฒนาตัวเองขอให้เอาสิ่งนั้นมาทำในช่วงเช้าและถ้าจะให้ดีทำเช้าและทำช่วงเย็นด้วยอย่างที่สองครับจงสร้างพิธีกรรมของคุณเองกิจวัตรอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเริ่มต้นวันได้ดีมันก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองนั่นคือพิธีกรรมที่เชื่อไหมครับถ้าคุณผู้ฟังมีพิธีกรรมแล้วทำมันติดต่อกันเป็น3 เดือนมันจะกลายเป็นชีวิตของคุณไปทันทีเลยและถ้าเมื่อคุณทำครบ1 ปีมันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้อีกลองสังเกตคนที่ออกกำลังกายยามเช้าติดต่อกันเกิน1 ปีครับเขาจะบอกเลยว่าวันไหนที่เขาไม่ได้ออกกำลังกายเขาจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างและจะหงุดหงิดง่ายมากเลยในวันนั้นเพราะเขาเสียพิธีกรรมไปแล้วนั่นเองกับอย่างต่อไปครับหากคุณผู้ฟังอยากจะใช้พลังใจกับเรื่องที่สำคัญความจริงก็คือคุณใช้พลังใจกับเรื่องสำคัญไม่ได้ทุกครั้งแต่กิจวัตรยามเช้าจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นได้โดยใช้พลังใจเพียงแค่เล็กน้อยครับสมมุติคุณผู้ฟังอยากอ่านหนังสือและเอาการอ่านหนังสือไปอ่านช่วงเย็นหรือหลังเลิกงานซึ่งเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยมาจากงานเครียดก็เครียดโดนเจ้านายด่าในวันนั้นอีกถ้าคุณตัดสินใจจะเอาหนังสือไปอ่านหลังจากวันทำงานคุณจะใช้พลังใจเยอะมากๆครับและผลที่ตามมาก็คือโอกาสที่เราจะผัดวันประกันพรุ่งมันก็สูงขึ้นนั่นเองเพราะมันคือเรื่องของพลังใจครับแต่ถ้าคุณตัดเกมโดยการเอามาทำในตอนเช้าเลยพลังใจจะไม่ใช่ข้ออ้างแล้วครับมันคือวินัยล้วนๆเลยต่อไปทีนี้เรามาตั้งคำถามต่อไปครับคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดกิจวัตรในช่วงเช้าของพวกเขาจริงๆมีอะไรกันบ้างและเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเข้าใจกรณีศึกษาเราจะเอาเคสสตั๊ดดี้ของแต่ละคนมาให้นะครับสิ่งที่คนสำเร็จที่สุดจะให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ 1. ตัวเองครับและ 2. คือความสัมพันธ์กับ 3. คืองานวงเล็บที่สำคัญครับเรามาเริ่มที่ตัวเองครับ
ฟริตซ์แวนอดีตประธานและ CEO ของ Coors Brewing ตั้งเป้าหมายในการวิ่งตอนตี 5:50 เออร์ซูล่า เบิร์น CEO ของ Xerox จัดเวลา1ชั่วโมงเพื่อออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ส่วนตัวตอน 6 โมงเช้านะครับสตีฟ เมอร์ฟี่อดีต CEO ของ L'Oreal แบ่งเวลาวันละ 90 นาทีเพื่อเล่นโยคะ 3 วันต่อสัปดาห์สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับคนเหล่านี้มีงานยุ่งอย่างเหลือเชื่อครับเป็น CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่บางคนเป็น CEO ของ Fortune 500 แต่พวกเขาเลือกที่จะเอากิจวัตรการออกกำลังกายมาไว้ในช่วงเช้าแสดงว่ากิจวัตรการออกกำลังกายมันจะต้องมีความสำคัญบางอย่างมีนัยสำคัญถูกต้องไหมครับมันคือการเริ่มต้นวันมันคือการเตรียมพร้อมตัวเองก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับงานครับถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนที่จะฟันธงอะไร 100% แต่จะมีเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผมกล้าการันตีกับคุณผู้ฟังหากคุณสามารถตื่นมาสมมุติคุณทำงาน 9 โมงเช้าหรือ 8 โมงเช้าหากคุณตื่นตี 5แล้วเริ่มต้นออกกำลังกายหลังจากตื่นนอนสัก 10 นาทีหรือ 20 นาทีคุณจะมีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับวันนั้นอีก 5 เท่าครับไม่น้อยนะครับคุณจะทำงานได้ดีขึ้นคุณจะรับมือกับความโกลาหลได้ฉลาดขึ้นคุณจะรู้สึกอยากดูแลตัวเองมากขึ้นคุณจะเริ่มคุมอาหารในช่วงเที่ยงคุณจะเริ่มอยากดูแลอาหารการกินในช่วงเย็นด้วยหากคุณมีกิจวัตรการออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยมันจะกลายเป็น Keystone Habit ครับ Keystone ก็คือเป็นเหมือนนิสัยหลักที่ยึดโยงนิสัยอื่นๆด้วยโมเมนตัมชีวิตของคุณผู้ฟังก็จะก้าวหน้าแบบทวีคูณครับในขณะที่คนส่วนใหญ่หรือคนขี้เกียจยังหลับไหลอยู่บนโซฟาหรือบนเตียงคุณตัดสินใจตื่นมาวิ่งตื่นมาออกกำลังกายตื่นมาพัฒนาตัวเองการกระทำแบบนี้เหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ก้าวหน้าเหนือคนส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับเป็นสมการบวกลบง่ายๆแค่นี้เลยครับต่อไปเรามาพูดถึงข้อที่3ครับวิธีปรับปรุงยามเช้าของคุณผมเชื่อว่าหากคุณฟังมาตรงนี้คุณก็อยากที่จะสร้างพิธีกรรมหรืออยากจะสร้างยามเช้าที่ดีของตัวเองผมมีเทคนิคมาให้ครับและถ้าคุณทำตามนี้ยังไงคุณก็จะมีกิจวัตรยามเช้าที่ดีอย่างแรกอันนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารเวลาส่วนใหญ่บันทึกการใช้เวลาครับหากคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจดจ่ออะไรได้ยากผมมีเคล็ดลับหนึ่งอยากจะมาลองให้ทำครับและเชื่อว่ามันจะได้ผลลองส่งข้อความเข้าช่องแชทตัวเองครับเวลาที่คุณจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมอัดพอดแคสต์อยู่ก่อนที่ผมจะอัดผมก็อาจจะส่งข้อความลงแชทส่วนตัวของตัวเองจะเป็น Lark เป็น Slack เป็น Messenger ของคุณก็ได้นะครับก็ส่งข้อความไปเลยว่ากำลังจะอัดพอดแคสต์เมื่อคุณอัดพอดแคสต์เสร็จแล้วจะไปทำกิจวัตรอื่นเช่นคุณจะไปถ่ายโทรศัพท์ก็ส่งข้อความหาแชทตัวเองกำลังจะถ่ายโทรศัพท์เมื่อถ่ายโทรศัพท์เสร็จแล้วคุณจะไปทำงานอาจจะเป็นการตอบอีเมลลูกค้าก็ส่งแชทเข้าหาช่องตัวเองกำลังจะตอบอีเมลลูกค้าและเมื่อคุณตอบอีเมลลูกค้าเสร็จคุณจะไปกินข้าวส่งแชทหาตัวเองครับพักไปกินข้าวเมื่อคุณทำแบบนี้ครับแล้วกลับมาอ่านคุณจะเห็นเลยว่าใน1 วันคุณใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรและจะเข้าใจได้เลยว่าคุณจดจ่อกับงานที่สำคัญมากน้อยแค่ไหนหากเทียบกับงานที่ไม่สำคัญหรือบางทีอาจจะไม่ใช่งานด้วยซ้ำเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ได้นะครับมันจะถูกเขียนออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นต่อไปวิธีที่2ครับถ้าคุณไม่มีเครื่องมือนี้การใช้เวลาของคุณจะขาดประสิทธิภาพแต่ถ้าคุณมีเครื่องมือนี้รูปแบบการใช้เวลาของคุณจะมีคุณภาพมากขึ้นจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีก10 เท่าและคุณจะรู้ด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะตอบรับว่าใช่และอะไรคือสิ่งที่คุณจะปฏิเสธเครื่องมือนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ To do list ครับ To do list ก็คือสมุดหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถทำให้คุณจดบันทึกว่าอะไรที่คุณจะทำในวันนั้นในสัปดาห์นั้นและอะไรที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ที่จะทำให้สำเร็จในเดือนหรือในสัปดาห์ To do list จะเป็นตัวตอบโจทย์ครับแน่นอนว่าทาง
The Library Lane เองนะครับทางผู้ร่วมงานก็ได้สร้าง To Do List ตัวนี้ขึ้นมาผมจะขออนุญาตแนะนำคอนเซปต์การเขียน To Do List ที่เชื่อว่าดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำให้กับตัวเองได้ครับตั้ง To Do List เป็นรายสัปดาห์ครับเพราะถ้าเขียน To Do List เป็นรายวันเราจะมองภาพแคบเกินไปและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะอยากเอางานทุกงานมาทำภายในวันนั้นซึ่งแน่นอนเราจะเจอความยุ่งเหยิงแต่ถ้าเราเขียน To Do List เป็นสเกลสัปดาห์ครับเราจะรู้ว่าวันไหนจะทำอะไรและวันไหนมีอะไรที่ต้องทำจริงๆกับอันไหนที่เลื่อนไปก่อนได้ถ้าคุณทำเป็นสเกลสัปดาห์ซึ่งทาง To Do List ของ The Library Learn นะครับก็ได้ออกแบบมาให้คุณสามารถเขียน To Do List เป็นสเกลรายสัปดาห์และในหน้าสุดท้ายสิ่งที่ถ้าคุณทำได้คุณจะมีความน่าเชื่อถือมหาศาลคือการจดบันทึกคำสัญญาที่คุณให้กับคนอื่นไว้ทุกท่านเชื่อไหมครับ3 ใน 5ของการรับปากส่วนใหญ่เราจะลืมเรารับปากใครสัก5คนเราจะลืม3คนที่เราเคยรับปากเอาไว้เหตุผลเดียวเลยครับเราไม่ได้จดแต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังลองจดทุกๆครั้งเวลาเรารับปากอะไรใครไว้สิ่งที่คุณจะได้มาแน่ๆคือ2 อย่างครับอย่างแรกคือคุณจะเป็นคนที่ระมัดระวังก่อนที่จะให้คำสัญญาหรือรับปากใครมากขึ้นและอย่างที่2คุณจะเป็นคนที่มีคอมมิตเมนต์กับทั้งตนเองและผู้อื่นเพราะเมื่อคุณให้รับปากอะไรใครไว้คุณจะจดลงไปและแน่นอนโอกาสที่มันจะสำเร็จก็เกิน 90% ครับเพราะคุณเห็นมันคือตัวที่ฟ้องเลยว่าคุณรับปากอะไรใครไว้บ้าง To Do List ตัวนี้แหละครับนอกจากจะให้เวลาชีวิตคุณแล้วยังให้คอมมิตเมนต์ที่ดีกับตัวคุณด้วยจากการลงทุนเพียงแค่หลักร้อยเองครับแต่คุณได้ผลตอบแทนมาแทบจะประเมินค่าไม่ได้เลยมันคือความเคารพตัวเองครับและถ้าคุณผู้ฟังอยากซื้อ To Do List เล่มนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ทุกท่านจริงๆแต่ครับสำหรับ To Do List ตัวนี้หากชีวิตคุณไม่ได้เจอเรื่องซับซ้อนถึงขนาดต้องวางแผนเป็นรายปีหรือรายไตรมาส To Do List เล่มเดียวก็พอแล้วครับแต่ถ้าชีวิตคุณผู้ฟังเป็นคนที่ต้องวางแผนทั้งรายปีรายไตรมาสรายเดือนแถมเป้าหมายของคุณมีอิทธิพลต่อคนส่วนใหญ่พวกเราอาจจะแนะนำเป็น Life Mastery Planner ครับเขียนลงใน iPad ของท่านเราจะมีคอนเซปต์ให้คุณวางแผนไว้เลยว่าปีไตรมาสเดือนและเป้าหมายในแต่ละเดือนที่คุณต้องบรรลุรวมถึงคอมมิตเมนต์ที่คุณจะต้องทำมีอะไรบ้างถ้าความซับซ้อนมันเยอะขนาดนั้นเราแนะนำ Life Mastery Planner ครับอันนี้คือแนวทางที่2ครับ To Do List จะซื้อจากพวกเราหรือจะซื้อจากที่อื่นก็ได้ครับแต่ขออย่างเดียวคุณผู้ฟังต้องมี To Do List ครับวิธีที่3วาดภาพถึงยามเช้าที่สมบูรณ์แบบก่อนที่คุณจะเดินทางไปทำงานเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจตรงนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการยามเช้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณนะครับคุณตื่นนอนกี่โมงครับและคืนก่อนหน้าคุณได้นอนกี่ชั่วโมงครับหลังจากตื่นนอนอะไรคือสิ่งแรกเลยครับที่คุณทำเก็บที่นอนล้างหน้าแปรงฟันบางคนอาจจะเก็บที่นอนหลังออกกำลังกายไม่ผิดนะครับเป็นการให้ที่นอนได้มีพื้นที่หายใจหรือเมื่อคุณจัดที่นอนเสร็จแล้วอะไรที่คุณจะทำต่อจากนั้นจนกระทั่งอาบน้ำแล้วไปทำงานครับคุณผู้ฟังลองวาดกิจวัตรยามเช้าที่สมบูรณ์แบบให้ตัวท่านเองนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะบางคนอาจกำลังคิดไม่ออกจริงๆและผมจะลองเอากิจวัตรยามเช้าของผมมาให้คุณผู้ฟังด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าจะเห็นภาพมากขึ้นทุกวันนี้ผมจะตื่นตี4 20 นาทีและล้างหน้าแปรงฟันยืดเส้นยืดสายอีก10 นาทีตี4 ครึ่งผมก็จะไปวิ่งครับผมจะใช้เวลาวิ่งทุกวันนี้ผมวิ่ง12 กิโลเมตรบางวันก็จะทำสกอร์หรือทำเวลาก็คือ12 กิโลเมตรต้องต่ำกว่า1 ชั่วโมงผมก็จะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงไปจนถึง1 ชั่วโมง 10ในการวิ่งนะครับและเมื่อผมวิ่งเสร็จครับผมกลับมาที่พักของผมก็จะอาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จทำสมาธิ1 ชั่วโมงและเมื่อทำสมาธิเสร็จนั่นแหละครับคือผมพร้อมที่จะไปทำงานแล้วดังนั้นกิจวัตรยามเช้าของผม Keystone Habit หรือกิจวัตรสำคัญจริงๆก็คือตื่นตี 4 ครึ่ง
ไปวิ่งอาบน้ำทำสมาธิและไปทำงานแค่นี้เลยครับและเชื่อไหมครับวันไหนที่ผมขาดกิจวัตรนี้ไปผมรู้สึกมันขาดอะไรบางอย่างไปจริงๆซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เชื่อเถอะครับถ้าคุณผู้ฟังมีกิจวัตรยามเช้าที่แข็งแกร่งจริงๆคุณจะเข้าใจความรู้สึกนี้ครับเอาล่ะครับแนวทางที่ 4จัดสภาพแวดล้อมและจัดการตัวเองให้พร้อมกับยามเช้าทำยังไงก็ได้ให้คุณตื่นมาแล้วสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยคุณมากที่สุดหากคุณผู้ฟังอยากจะวิ่งแน่นอนครับรองเท้าวิ่งชุดวิ่งเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าคุณจะใส่ชุดวิ่งนอนแล้วตื่นมาจะได้ใส่รองเท้าเลยหากคุณอยากอ่านหนังสือมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับหากคุณมีหนังสือที่ต้องการอ่านในวันรุ่งขึ้นวางอยู่ที่โต๊ะอยู่ก่อนแล้วหากคุณอยากจะทำสมาธิก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับหากคุณจะมีพื้นที่การทำสมาธิส่วนตัวเป็นของตัวเองจริงๆเลยคุณจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะไปนั่งตรงไหนดีอันนี้เป็นเทคนิคที่คุณสามารถเตรียมพร้อมให้กับตัวเองหรือถ้าคุณผู้ฟังมีกิจวัตรของการทำอาหารเพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับหากคุณหมักหมูหมักไก่หรือเตรียมผักเอาไว้ตั้งแต่วันก่อนหน้าคุณจะได้ไม่ต้องพึ่งพลังใจเยอะนั่นเองเพราะตอนเช้าแค่ตื่นมาเจอกับความงัวเงียมันก็ทรมานพอแล้วครับถูกต้องไหมครับจัดสภาพแวดล้อมให้ตัวท่านเองครับเพื่อตัวท่านในวันรุ่งขึ้นทีนี้ข้อที่5ครับทำให้เป็นกิจวัตรอาจจะเป็นเทคนิคที่ฟังดูง่ายแต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับทำยังไงก็ได้ใน1สัปดาห์ห้ามขาดพิธีกรรมยามเช้าของคุณเกิน2วันครับแค่2วันมากสุดคือ3แต่ดีสุดคือ2ครับผมเองก็จะไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองขาดพิธีกรรมเกิน2หรือบางสัปดาห์ก็ไม่ขาดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับสร้างให้เป็นกิจวัตรครับซึ่งอันนี้แหละครับคุณจะต้องใช้วินัยของตัวเองถ้าคุณเป็นคนอยากออกกำลังกายตอนเช้าวันแรก2วันแรกมันจะยากหน่อยๆครับแต่หลังผ่านไป1สัปดาห์2สัปดาห์มันจะยากกว่าเดิมครับเพราะคุณจะง่วงแต่หลังจากนั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะง่ายขึ้นครับเพราะมันเริ่มเป็นนิสัยแล้วนั่นเองและทีนี้ข้อสุดท้ายครับมันอาจจะดูฟิกมันอาจจะดูเป็นกิจวัตรตายตัวแต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณจะต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกิจวัตรตามความจำเป็นครับอย่างช่วงนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ในช่วงต้นปีบ้านเราก็จะเจอปัญหาเรื่องฝุ่นผมก็คงไม่สามารถไปวิ่งกลางแจ้งได้การที่ผมจะต้องเปลี่ยนจากการไปวิ่งกลางแจ้งแล้วไปวิ่งในฟิตเนสมันคือการเปลี่ยนที่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเพราะเหมือนร่างกายมันจำไปแล้วแต่ผมเตรียมพร้อมครับที่จะปรับเปลี่ยนตามความจำเป็นและคุณผู้ฟังเองมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับหากคุณพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงตามความจำเป็นเมื่อสถานการณ์ไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น flexible นั่นเองต่อมาครับเราจะมาพูดถึงเฟสที่2กัน The Secrets of Success Weekend อันนี้จะเป็นหัวข้อสั้นๆนะครับเราพูดถึงกิจวัตรยามเช้าไปแล้วแต่อีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้มาพูดถึงกันมากเท่าไหร่ก็คือช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับลองคิดภาพตามผมนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์คุณทำงาน9 to 5 9โมงถึง5โมงบางท่าน8โมงถึง5โมงเย็นบางท่าน8โมงถึง2ทุ่มคุณแทบไม่ได้มีเวลาพักเลยคุณไม่ได้มีเวลากวาดบ้านถูบ้านไม่มีเวลาออกกำลังกายคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณยุ่งเหยิงและทีนี้คุณก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์มาจนถึงวันเสาร์แสดงว่าเสาร์อาทิตย์คือช่วงเวลาเดียวที่คุณจะมีเวลาได้อยู่กับตัวเองจริงๆถูกต้องไหมครับดังนั้นก็คงไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะไปกับการจัดการชีวิตตัวเองดีไปกว่าเสาร์อาทิตย์แล้วถูกต้องไหมครับคนที่รู้วิธีใช้เสาร์อาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพแนวโน้มความสำเร็จของเขาจะสูงขึ้นแบบทวีคูณจะมีเรื่องสำคัญอยู่3ข้อครับข้อแรกคือเรามักใช้วันสุดสัปดาห์กันอย่างสิ้นเปลืองและเปล่าประโยชน์ทั้งที่มันเป็นช่วงเวลาที่เราทำอะไรดีๆต่อตัวเองได้เยอะมากวันสุดสัปดาห์เป็นช่วงเวลาอันมีค่าและคนที่วางแผนว่าจะใช้เวลาสุดสัปดาห์ไปกับเรื่องอะไรจะมีความสุขในการได้เฝ้ารออย่างมีนัยสำคัญครับสิ่งที่ผมพอจะแนะนำได้เลยก็คือผมอยากให้คุณผู้ฟังลองวางแผนนะครับว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะมาถึง
คุณอยากใช้เวลาทำอะไรบ้างเหรอครับมันคงไม่ใช่การตื่นเที่ยงแล้วก็ปล่อยไถโซเชียลมีเดียไหลไปถึงช่วงเย็นแน่ๆถูกต้องไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังทำอยู่คุณผู้ฟังช่วยวางแผนให้ตัวเองหน่อยครับวันเสาร์คุณอยากทำกิจวัตรอะไรที่สำคัญต่อตัวเองบ้างและก็วันอาทิตย์ด้วยครับเริ่มวางแผนแบบนี้เลยครับนี่ข้อที่2นะครับเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนเย็นวันศุกร์ไปจนถึงเย็นวันอาทิตย์ถ้าผมจะแนะนำเพิ่มก็คือลองหยิบกระดาษกับปากกามาเขียนเลยก็ได้ครับเลิกงานวันศุกร์จากที่คุณเหนื่อยๆล้าๆมาวันศุกร์มักจะเป็นวันที่คุณมีพลังแต่ไม่ได้มีพลังกับเรื่องงานแล้วกันนะครับสำหรับวันศุกร์ช่วงเย็นคุณอยากทำอะไรจนกระทั่งเข้านอนคุณอยากเข้านอนตอนไหนครับแล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณตื่นนอนคุณอยากจะเอาเวลาอันมีค่าของคุณใช้ไปกับเรื่องอะไรบ้างกับใครบ้างและก็วางแผนวันอาทิตย์ครับไปจนถึงช่วงเย็นวันอาทิตย์และก็ปิดจบด้วยการเข้านอนในวันอาทิตย์และก็พร้อมเริ่มต้นใหม่ในวันจันทร์ต้องใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่ในพิธีกรรมยามเช้าของวันจันทร์และคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆครับและอันนี้เป็นเคสสตั๊ดดี้หนึ่งที่ผมได้รับมาจากผู้ร่วมงานของผมเองมีผู้ร่วมงานคนหนึ่งแล้วกันครับเมื่อก่อนเขามีชีวิตที่ยุ่งเหยิงมากผมก็เลยแนะนำครับไม่ได้บังคับนะครับแนะนำให้เขาลองออกกำลังกายตอนเช้าดูลองทำสมาธิตอนเช้าดูเขาก็เกิดคำถามยุ่งก็ยุ่งอยู่แล้วถ้าจะต้องไปออกกำลังกายไปทำสมาธิมันก็น่าจะยุ่งกว่าเดิมสิเพราะเวลามันน้อยลงจนกระทั่งครับเขาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญที่เขาสามารถทำกิจวัตรนี้ได้มาน่าจะประมาณครึ่งปีสิ่งที่เขาตอบกับผมก็คือเขารู้สึกว่าเขามีเวลาเยอะขึ้นทำงานได้มากขึ้นทั้งที่ตัวเวลาจริงๆมันน่าจะลดน้อยลงสิแต่นี่คือสิ่งที่เขาได้รับครับพอคุณใช้เวลาไปกับเรื่องสำคัญมีพิธีกรรมที่แข็งแกร่งของตัวเองจักรวาลจะมอบเวลาให้กับคุณเพิ่มครับเพราะความยุ่งความไม่มีเวลาการมีเวลาเยอะหรือมีเวลาน้อยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเวลาครับมันเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกที่เรามีต่อเวลาต่างหากอีกครั้งหนึ่งนะครับความยุ่งหรือไม่ยุ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเวลาเลยมันเกี่ยวกับความรู้สึกที่เรามีต่อเวลาต่างหากและถ้าคุณสร้างวันสร้างกิจวัตรที่ดีคุณจะรู้สึกว่าคุณจัดการเวลาได้ดีและการรู้สึกนั้นแหละครับจะทำให้คุณเข้าใจไปเองว่าคุณมีเวลาเยอะขึ้นคุณทำอะไรได้มากขึ้นเพราะความรู้สึกของคุณมันทรงพลังกว่าตัวเวลาจริงๆซะอีกครับมาเป็นแนวปรัชญาเลยถูกต้องไหมครับนี่คือชีวิตครับดังนั้นคำแนะนำสุดท้ายในช่วงวันหยุดนะครับงดเว้นจากโซเชียลมีเดียให้ได้มากที่สุดเพราะสมองของคุณจะได้พักอย่างเต็มที่ครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จทำอะไรในตอนเช้าผมขอเดิมพันครับถ้าคุณผู้ฟังทำตามคลิปนี้ตั้งแต่วิแรกแล้วเริ่มสร้างพิธีกรรมของตัวเองผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็มีผมแหละครับที่เชื่อคุณบทหนึ่งทีนี้ผมจะขอนำปรัชญาส่วนหนึ่งที่ผมเคยได้รับตอนอยู่ในโรงเรียนทหารและอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญมากเลยในตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษครับพวกเรามักจะถูกปลูกฝังว่าช่วงเวลาเช้าคือช่วงเวลาที่สำคัญมากในการเริ่มต้นทำในสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงการจัดการตัวเองในขณะที่คนจำนวนมากละเลยสิ่งนี้ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาชีวิตถึงไม่ไปไหนและไม่ประสบความสำเร็จแต่พวกเราหากเราสามารถจัดการเวลาช่วงเช้าได้ดีเราจะจัดการชีวิตตัวเองได้ดีถึงแม้มันจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในบางมุมมองแต่เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้เมื่อมันเกิดการทบทวีกันมากขึ้นอนาคตมันจะกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และหากทำเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ให้มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้หลายๆครั้งมันจะกลายเป็นผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ
เพราะเราได้สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งนั้นคือวินัยชีวิตนั่นเองครับหวังว่าทุกท่านจะได้บทเรียนจากเรื่องราวนี้ไปนะครับและนี่ก็คือบทเรียนที่เรามาพูดถึงกันในหนังสือเล่มนี้ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ